เจริญพรทีมนี้หน้าตาคุ้นๆเจอทีมนี้ต้องถามก่อนว่าจะเอาไม้นวมไม้อ่อนหรือไม้แข็ง เห็นพวกเราภาวนากันมานานนะก็เข้าใจในความตั้งใจในการมาภาวนากัน พวกเราเป็นคนเก่าเคยภาวนาแล้วเคยเรียนแล้วเพราะนั้นพื้นฐานไม่ต้องเรียนเยอะรู้หลักการกันอยู่แล้ว มีวันหนึ่งที่หลวงพ่อประโมทท่านดูพระนะแล้วท่านก็ปรารภกับพระอาจารย์นะท่านก็บอกว่าดูพวกพระนะภาวนากันไม่ได้ครึ่งไม่ได้เสี้ยวหนึ่งเลยที่หลวงพ่อทำในขณะที่หลวงพ่อเวลาหลวงพ่อสอนโยมก็จะบอกว่าพระเนี่ยหมายถึงว่าทำความเพียรอะไรเข้มแข็งกว่าโยมใช่ไหมแต่นี้พอพูดในฐานะพระเทียบกับหลวงพ่อเองหลวงพ่อบอกว่าเห็นพระรุ่นนี้ภาวนานะยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งสมัยที่หลวงพ่อภาวนาเลยเนี่ยอันเนี้ยนั้นเราต้องพยายามภาวนานะนี่เรามาดูว่าจริงๆหลวงพ่อภาวนายังไง จริงๆหลวงพ่อภาวนาเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมากเลยที่เราคิดไม่ถึงว่าการภาวนามันจะเรียบง่ายขนาดนั้นเฉลยแต่พอเอาเป็นว่าหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อประโมทเนี่ยนะท่านมีพื้นฐานสมาธิที่ถูกอยู่แล้วเราอย่าเข้าใจว่าการภาวนาเริ่มได้ศีลสมาธิปัญญาแล้วไอ้ตัวสมาธิเนี่ยเป็นสมาธิอะไรก็ได้สมาธิตัวเนี้ยที่จะเป็นตัวชี้ขาดเลยว่าเราจะก้าวไปสู่วิปัสสนาไหมหรือว่ายังติดอยู่ในรูปของแบบของสมถะนี่หลวงพ่อประโมทเนี่ยท่านทำสมาธิที่ถูกทำสัมมาสมาธิที่ถูกเนี่ยแล้วก็สะสมมาเป็นระยะเวลานานนั้นท่านมีพื้นฐานของสัมมาสมาธิเนี่ยแต่ว่าท่านยังไม่เดินปัญญาพอท่านไปเจอหลวงปู่ดูลเนี่ยหลวงปู่ดูลท่านสอนว่าอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองทำไมหลวงปู่ถึงสอนว่าอ่านหนังสือมามากแต่ก่อนเนี่ยหลวงพ่อประโมทท่านพยายามศึกษาหาวิธีปฏิบัติเนี่ยท่านก็อ่านพระไตรปิฎกเลยอ่านหลายรอบแล้วท่านก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มปฏิบัติยังไงหมายถึงว่ามีคัมภีร์อยู่แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนภาวนายังไงอย่างเงี้ยพอหลวงปู่ดูลบอกว่าอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองท่านก็เลยเริ่มมาอ่านการอ่านจิตตนเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยก็คือการเจริญสติของเราเนี่ยนะคอยรู้ทันกิเลสอะไรเกิดขึ้นก็คอยรู้ทันไปเรื่อยๆทีนี้พื้นฐานของท่านเนี่ยท่านมีสมาธิที่ถูกเพราะนั้นมันมีจิตผู้รู้มีจิตที่มันตั้งมั่นอยู่แล้วเนี่ยพอท่านมาตามดูจิตตามดูกายอะไรของท่านเนี่ยนะคือการเจริญสติทั่วๆไปนี่แหละท่านทำได้ตลอดเวลาอ่านได้ตลอดเวลาท่านบอกว่าท่านทำตั้งแต่ตื่นตอนหลับนี่เราลองย้อนมาดูตัวเองว่าเราทำได้ไหมตั้งแต่ตื่นตอนหลับพระอาจารย์ก็รู้สึกว่าทุกคนน่ะอยากไปถึงจุดหมายเร็วๆแต่ว่าทำยังไงถึงจะไปถึงจุดหมายเร็วก็คือต้องสร้างสมบารมีสะสมบารมีให้เยอะๆหลวงพ่อประโมทท่านเนี่ยท่านดูท่านทุกวันตั้งแต่ตื่นจนหลับถามว่าพวกเราทำได้ไหมคงทำจะทำก็ต้องค่อยๆฝึกเอามันไม่มีใครแบบเก่งมาตั้งแต่แรกๆครับตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยท่านก็หัดเจริญสติของท่านนะตามดูทั้งวันเลยตอนนั้นท่านเป็นฆราวาสท่านทำงานท่านต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ที่ท่านเล่าให้ฟังนะพอตื่นมาเนี่ยท่านก็พยายามรู้สึกตัวแล้วว่าจิตใจเป็นยังไงก็คอยรู้ทันจะไปอาบน้ำก็คอยดูคอยรู้ทันใจเราไปเรื่อยๆเนี่ยตอนเป็นยืนคอยรถเมล์ท่านก็คอยอ่านใจท่านไปเรื่อยๆคอยเจริญสติไปเรื่อยๆถ้าพูดภาษาสมัยเนี้ยนะคือฝึกสติของท่านไปเรื่อยๆตามรู้ตามดูไปเรื่อยๆพอท่านฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยสติของท่านก็เกิดได้ต่อเนื่องทั้งวันเนี่ยมันเป็นการสะสมค่อยๆเดินปัญญาค่อยๆเห็นนั้นพวกเราอยากให้ได้ผลเร็วๆเราต้องฝึกให้ถูกตัวที่อาตมาเน้นย้ำเลยที่เราต้องฝึกให้มันถูกก็คือฝึกสติก่อนถ้าเราฝึกพื้นฐานของตัวนี้ดีเราต่อยอดได้ง่ายแต่ถ้าเราฝึกสติไม่ดีเราต่อยอดยากบางคนบอกว่าสติมันก็เป็นเรื่องง่ายๆรู้กันอยู่แล้วแต่จริงๆตัวสติที่จะใช้ภาวนาจริงต้องเป็นสัมมาสติไม่ใช่สติสาธารณะทั่วๆไปสัมมาสติที่อาตมาแนะนำนะสำหรับพวกเราก็คือมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกก็คือตัวแรกก็คือหัดดูร่างกาย หัดดูร่างกาย
ตัวที่หลวงพ่อปราโมทย์ท่านนิยมให้เราใช้คืออานาปานสติอานาปานสติก็ทำยากหน่อยแต่ว่าถ้าทำมันก็ทำได้ทั้งวันแต่ว่าส่วนใหญ่คนทำอานาปานสติถ้าไม่เก่งจริงทำแล้วก็จะไปติดสมถะอานาปานสติก็คือเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าเห็นร่างกายนะคนละตัวกันกับเพ่งลมหายใจออกเพ่งลมหายใจเข้าเนี่ยตัวเนี้ยที่มันเป็นเคล็ดลับของอานาปานสติอานาปานสติมันทำยากเพราะอะไรมันเป็นอารมณ์ที่ละเอียดอย่างหลวงพ่อประโมทท่านทำมาแต่เด็กนั้นเวลาท่านสอนกรรมฐานลูกศิษย์เนี่ยท่านก็ส่วนใหญ่ท่านก็บอกให้มาดูลมให้มารู้ลมเพราะท่านชำนาญเรื่องนี้ตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งถ้าเราทำได้ก็ดีถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรอีกตัวหนึ่งที่อาตมารู้สึกว่ามันเป็นของที่ทำง่ายหน่อยก็คือเห็นร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งร่างกายคู่ร่างกายเหยียดร่างกายกระดุกกระดิกอะไรเงี้ยคอยรู้สึกไปเรียกว่ารู้อิริยาบถตัวเนี้ยเรารู้ได้เรื่อยๆรู้ได้ทั้งวันตัวเนี้ยอาตมาชอบใช้มากกว่าอานาปานสตินั้นเราค่อยๆสังเกตเอาว่าตัวไหนเราทำแล้วสติมันเกิดดีใช้ตัวนั้นแหละตัวไหนทำแล้วสติไม่ค่อยเกิดก็แปลว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับเราแต่อาตมารู้สึกคนรุ่นเนี้ยหมายว่าสติที่จะไปรู้ว่าของละเอียดมันยากหน่อยถ้าเรามารู้ของหยาบเนี่ยนะมันยังพอเห็นง่ายหน่อยถ้าเราพื้นฐานสมาธิไม่ค่อยแน่นเนี่ยเรามารู้ของหยาบเนี่ยมันจะเห็นได้ง่ายกว่าฝึกสติให้เกิดได้ง่ายกว่าอีกตัวหนึ่งก็คือรู้ทันจิตใจเราไปเลยจิตใจจะมีความสุขมีความทุกข์จิตใจเฉยๆตรงนี้ดูได้ทั้งวันถ้าจะดูนะบางคนบอกตัวนี้ก็ดูยากดูไม่ออกแล้วก็มาดูเลยใจมีกิเลสไม่มีกิเลสเนี่ยใจโลภโกรธหลงหัดดูไปใจดีใจชั่วอะไรอย่างเงี้ยใจเป็นสุขใจเป็นทุกข์ใจเป็นมีกิเลสอะไรคอยสังเกตไปถ้าเราดูพวกนี้หมวดกลุ่มเนี้ยที่ยกมาพวกนี้ได้นะเราจะภาวนาได้ง่ายขึ้นนั่นการภาวนานะฝึกสติให้มันก่อนสติที่ถูกเนี่ยถามว่ามันเป็นยังไงถ้าง่ายๆเลยนะอย่างเช่นเราเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าเราก็ดูไปเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าถ้ามันรู้สึกเลยว่าร่างกายหายใจออกแล้วมันรู้สึกขึ้นมาได้เองว่าร่างกายหายใจออกโดยไม่ได้คิดนะหรือว่าไม่ได้จงใจตัวเนี้ยสติมันเกิดแต่ตัวเนี้ยมันทำยากมันเป็นของละเอียดบางทีพอเราทำไปมันก็เพลินเคลิ้มไปขาดสติบางทีเราหายใจแล้วใจก็ลอยไปอันนี้ก็ขาดสติหรือบางทีหายใจไปแล้วก็ไปเพ่งเอาตัวเนี้ยก็เป็นเพ่งลมหายใจไม่ใช่เห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าแล้วอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเนี้ยที่บอกว่าทำกรรมฐานเคลื่อนไหวแล้วหยุดนิ่งเราเคลื่อนไหวอาตมาตอนเรียนกับหลวงพ่อตอนนั้นเป็นคนที่มีโมหะเยอะพอมีโมหะเยอะเนี่ยมันไม่สามารถเรียนกรรมฐานอะไรที่ง่ายๆได้หลวงพ่อเขาไม่รู้จะสอนยังไงตอนนั้นท่านพูดมาประโยคเดียวว่าไปดูร่างกายเคลื่อนไหวแล้วกันร่างกายเคลื่อนไหวก็รู้สึกร่างกายหยุดนิ่งก็รู้สึกอาตมาก็เลยคำสั่งครูบาอาจารย์ว่าท่านบอกให้ไปดูร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายกระดุกกระดิกเงี้ยเนื่องจากเราไม่คิดมากเพราะว่าเราไม่ใช่คนเก่งจริงๆที่ไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่ายุคก่อนเนี่ยไปเรียนกันก็ลูกศิษย์หลวงพ่อที่ไปเรียนสมัยที่อาตมายังเป็นคฤหัสถ์หลวงพ่อก็ยังเป็นคฤหัสถ์ตอนนั้นก็ประมาณกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยใหญ่กว่านี้อีกท่านก็จะสอนคนนู้นคนนี้สอนอย่างเงี้ยตอนนั้นท่านก็สอนเน้นฝึกให้มีสติให้มีใจมันตั้งมั่นนี่แหละแล้วก็ฝึกให้มันเดินปัญญาแต่พอหลวงพ่อเห็นหน้าอาตมาแล้วก็บอกท้อใจว่าไม่รู้ว่าจะสอนยังไงเพราะว่าจะดูอะไรก็ดูไม่ออกกระทั่งดูจิตที่มีโมหะจิตที่หลงก็ดูไม่ออกเพราะว่าคล้ายๆมันถูกโมหะครอบไปหมดท่านเลยสั่งมาบอกให้ไปดูร่างกายแล้วมาก็ได้เอาคำสั่งที่หลวงพ่อสั่งมาเนี่ยอันเดียวก็เนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวแล้วก็รู้สึกร่างกายมันหยุดนิ่งแล้วก็รู้สึกเห็นเนี่ยเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวก็รู้สึกร่างกายมันหยุดนิ่งแล้วก็รู้สึกคือตามรู้ทันร่างกายไปเรื่อยๆโดยไม่ได้คาดหวังอะไรนะหมายถึงว่าตามไปเฉยๆหลวงพ่อบอกให้ไปดูร่างกายก็ไปดูอยู่ไม่นานไปดูได้แป๊บเดียวพอร่างกายมันกระดุกกระดิกปุ๊บมันรู้สึกขึ้นเองว่าร่างกายมันเคลื่อนไหวจิตมันก็เบิกบานตื่นขึ้นมาแล้วว่าอ๋อเข้าใจแล้วที่หลวงพ่อสอนว่าให้ไปดูร่างกายที่นี้เนี่ยเราหัดดูร่างกายไปเรื่อยๆจนจิตมันจำสภาวะของร่างกายได้พอร่างกายมันเคลื่อนไหวจิตมันก็ตื่นขึ้นมาอันเนี้ยหลวงพ่อ
ก็เคยเล่าให้ฟังว่าตอนสมัยที่ท่านภาวนาเป็นแล้ว ท่านไปดูสายครูบาอาจารย์ที่เขาทำกรรมฐานเคลื่อนไหวท่านก็ออกมาทำเคลื่อนไหวบ้างมาทำจังหวะที่เคลื่อนไหวพอท่านทำไปก็บอกไอ้กรรมฐานแบบนี้ก็ใช้ได้จิตก็ตื่นออกมาวันหนึ่งท่านเดินอยู่ที่ถนนเห็นเพื่อนท่านอยู่ฝั่งตรงข้ามท่านก็ตอนนั้นขาดสติไม่ดีใจก็ขาดสติไม่ได้เห็นทันทีที่ก้าวขาจะข้ามถนนไปหาเพื่อนเนี่ยเนื่องจากเคยฝึกยกมืออะไรทำจังหวะมาเนี่ยจนสติมันเกิดเนี่ยพอเห็นเท้ามันก้าวไปปุ๊บเนี่ยสติมันเกิดเลยพอสติมันเกิดปุ๊บไอ้ความดีใจอะไรก็ดับไปเกิดจิตที่ตื่นขึ้นมาแทนเนี่ยตัวเนี้ยที่เราต้องฝึกให้ได้จริงๆคือฝึกสติให้มันเกิดจริงๆถ้าฝึกตัวนี้ต่อได้ถ้าฝึกตัวนี้เกิดขึ้นมาได้เนี่ยเราทำกรรมฐานอื่นค่อนข้างง่ายแล้วอย่างเวลาเราดูความสุขความทุกข์ดูกิเลสอะไรก็เหมือนกันความสุขความทุกข์ความดีความชั่วอะไรเงี้ยดูโลภโกรธหลงดูเหมือนกันดูไปบ่อยๆเวลาดูก็ดูไปสบายๆ ใช้จิตที่ปกติเงี้ยหัดดูไปดูความโลภความโกรธความหลงดูไปจนจิตมันจำสภาวะได้ถ้ามันจำสภาวะได้สติมันจะเกิดเองเน้นนะว่าต้องเป็นสติที่มันเกิดเองสติที่เกิดเองนั่นแหละเรียกว่าสัมมาสติที่มันจะเอาไปใช้ภาวนาต่อนี้สมัยเรียนกับหลวงพ่อแรกๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างนี้แหละพอฝึกสติไปช่วงหนึ่งเราก็หัดมาดูจิตใจของเราบ้างเพราะว่าหลังจากที่ฝึกทำกรรมฐานเคลื่อนไหวหยุดนิ่งอะไรแล้วนะจิตมันเริ่มตื่นขึ้นมาตอนนั้นแบบพอเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวสติมันก็เกิดขึ้นมารู้สึกร่างกายมันเคลื่อนไหวนะใจมีความสุขขึ้นมาพอใจมีความสุขขึ้นมาอาตมาก็เริ่มรู้สึกว่าเห็นความสุขได้เห็นความสุขมันเกิดขึ้นได้เห็นความสุขมันดับไปได้จิตมันเริ่มจำสภาวะของพวกนี้ได้ต่อไปมันก็เห็นกิเลสเกิดขึ้นบางทีเห็นหนังสือที่อยากอ่านพอเปิดปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันอ่านหนังสือเลยนะความอยากอ่านมันก็พุ่งขึ้นมาเนี่ยเราเห็นว่าความอยากมันพุ่งขึ้นมาสติเลยรู้ทันความอยากก็ดับไปเนี่ยเราฝึกจนสติของแท้มันเกิดอย่างเงี้ยแล้วเราจะพัฒนาต่อยอดได้ง่ายแต่ว่าหลังจากที่ฝึกตัวนี้แล้ว ได้สติตัวที่แล้วนะตัวที่เราต้องพัฒนาเลยก็คือพัฒนาสัมมาสมาธิจริงๆที่อาจารย์ประสานอยากให้พระอาจารย์สอนพวกเรามากๆก็คือตัวสัมมาสมาธิตัวสมาธินี่แหละตัวสมาธิตัวเนี้ยมันทำยากกว่าสมาธิทั่วๆไปอย่างสมัยเราเคยอ่านประวัติพระพุทธเจ้าสมัยที่ท่านเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ตอนที่ท่านอายุเด็กๆนะที่พ่อพาไปแลกนาขวัญแล้วก็ท่านทำสมาธิได้ทำสมาธิเองไม่มีใครสอนได้ถึงฌานที่1จนตัวลอยแล้วก็อีกคราวหนึ่งตอนที่ท่านออกบวชแล้วท่านก็ไปหาพวกฤาษีพวกดาบททั้งหลายไปฝึกจนได้ฌานที่8ตอนเด็กๆเนี่ยทำได้แค่ฌานที่1แต่ว่าตอนที่ไปเรียนกับฤาษีเนี่ยได้ฌานที่8แล้วก่อนที่ท่านจะตรัสรู้เนี่ยท่านบอกว่าไอ้สมาธิที่ถูกเนี่ยคือสมาธิตอนที่ท่านทำตอนเด็กๆที่ได้ฌานที่1เนี่ยแต่ไอ้สมาธิที่ท่านไปเพ่งกับฤาษีเนี่ยที่ฌานได้ถึงฌานที่8เนี่ยท่านบอกว่าเป็นสมาธิที่ไม่ถูกไม่เป็นพันเพื่อความหลุดพ้นนั่นสมาธิ2ตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงมันก็คือตัวที่ท่านทำตอนเด็กเนี่ยมันเป็นสัมมาสมาธิตอนที่ทำตอนที่ไปบวชกับฤาษีเนี่ยมันเป็นเพ่งเป็นอารัมปณูปนิชฌานไม่เป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนั้นเราจะเรียนสมาธิเนี่ยเราต้องเรียนให้ถูกถ้าเราเรียนผิดเนี่ยมันไม่สามารถจะก้าวขึ้นมาสู่การเดินปัญญาได้เล่าย้อนไปถึงตอนที่อาตมาไปเรียนกับหลวงพ่อใหม่ๆตอนนั้นกลุ่มที่ไปเรียนกับหลวงพ่อเนี่ยมี2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งคือพวกเคยภาวนาแล้วพวกนี้จะเป็นนักเพ่งเป็นไงก็คือเป็นพวกชอบทำสมาธิชอบเข้าวัดมาแต่เดิมก็จะติดสมาธิไปเพ่งนิ่งๆอย่างเงี้ยตัวเนี้ยกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นพวกคนรุ่นใหม่ยังไม่เคยศึกษาธรรมะก็คือเป็นพวกที่ไม่รู้จักอะไรเลยพอ2กลุ่มนี้มาเรียนด้วยกันเนี่ยหลวงพ่อก็เลยต้องหัดให้มีสัมมาสมาธิที่ถูกเนี่ยตอนนั้นท่านก็จะสอนใช้วิธีสอนแบบให้หัดดูสภาวะให้แต่ละคนหัดดูสภาวะให้ออกเพื่อจะให้เกิดจิตที่มันมีความรู้สึกตัวตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ย
อันนี้คือถ้าพูดง่ายๆก็คือสอนคนสองกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่เพ่งเนี่ยที่เป็นสมาธิออกนอกให้มีสัมมาสมาธิขึ้นมากับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่มีสมาธิเป็นพวกที่หลงขาดสติเนี่ยแล้วก็ฝึกจนมีสัมมาสมาธิขึ้นมาตอนนั้นท่านจะหัดให้เราดูสภาวะว่าจิตที่มันหลงไปจิตที่มันหลงไปจิตที่มันขาดสติไปหรือว่าหัดให้ดูจิตที่มันไปเพ่งสภาวะเนี่ยถ้าสองฝั่งเนี้ยถ้าเรารู้ทันจิตที่หลงไปแล้วรู้ทันก็จะเกิดจิตที่มันตั้งมั่นขึ้นมาหรือว่าเรารู้ทันว่าจิตมันไหลไปเพ่งเนี่ยมันจะเกิดจิตที่มันตั้งมั่นขึ้นมาแต่ฝั่งที่หลงไปแล้วรู้ทันเนี่ยจะเกิดจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยเกิดได้ง่ายกว่าฝั่งที่เพ่งเอาเพราะว่าส่วนใหญ่พอเพ่งจนชำนาญเนี่ยมันต้องฝึกเยอะถึงกว่าจะเห็นว่าจิตมันไหลไปเพ่งแล้วมันถึงจะยอมหลุดออกมาเพราะว่าธรรมชาติของจิตมันไหลไปตามความเคยชินนั้นวิธีเราจะฝึกนะที่เรามาเนี่ยไอ้ตัวที่เราฝึกกันเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็คือคนส่วนใหญ่ที่ฝึกไม่ชำนาญก็จะติดข้างหลงเยอะส่วนคนที่เป็นนักปฏิบัติเข้มข้นหน่อยก็จะสุดโต่งไปข้างเพ่งเยอะนี่ทำยังไงเราจะเกิดมีสัมมาสมาธิที่มันถูกต้องขึ้นมานี่สัมมาสมาธิเกิดง่ายไหมถ้ารู้หลักการก็เกิดง่ายถ้าไม่รู้หลักการเกิดยากมากถ้าพูดกันก็คือสมัยที่หลวงพ่อท่านภาวนาเก่งแล้วนะท่านก็ออกไปเที่ยวดูตามสำนักต่างๆท่านก็พบว่าจุดด้อยของแต่ละสำนักต่างๆเนี่ยที่ไม่สามารถพัฒนาจิตจนเกิดปัญญาขึ้นได้ก็คือเขาไม่เอาเรื่องสัมมาสมาธิเขามีสมาธิแต่ว่ามันเป็นสมาธิเพ่งอารมณ์หรือว่าสมาธิออกนอกพอไม่มีสัมมาสมาธิที่แท้จริงมันไม่สามารถไปเจริญปัญญาต่อได้ปัญญาที่เกิดมันก็คิดเอาแล้วมันก็จะเกิดสภาวะอะไรเหมือนเข้าใจธรรมะแต่จริงๆก็คือมันเป็นนิมิตบ้างเป็นปัญญาแบบหลอกๆบ้างไม่ใช่ของแท้แต่ว่าบางคนเขาก็ไปติดหลงอยู่ตรงเนี้ยว่าเป็นตัวมรรคผลตัวอะไรตัวเนี้ยเราต้องสังเกตเอาค่อยๆศึกษาไปนี่เราจะทำยังไงถึงเราจะเกิดสัมมาสมาธิได้ถ้าพวกทำสมาธิชำนาญเนี่ยนะเราก็ฝึกของเราไปจะเดินจงกรมจะนั่งสมาธิก็ได้ฝึกรู้ทันไปเราอย่างเราเดินจงกรมเราเห็นร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยร่างกายก้าวไปเดินไปอย่างเงี้ยถ้าใจไหลไปที่เท้ารู้ทันหรือว่าใจมันลอยไปเราคอยรู้ทันถ้าเราคอยรู้ตัวบ่อยๆว่าบางทีใจมันหลงไปแล้วรู้ทันบางทีใจมันไหลไปที่เท้าแล้วรู้ทันพอเรารู้ทันบ่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆเกิดจิตที่เรียกว่าสัมมาสมาธิขึ้นมาจิตที่รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมานี่ทำยังไงก็คือค่อยๆฝึกไปค่อยๆสังเกตสภาพไปไว้เดินไปแล้วก็เห็นร่างกายมันเดินไปมีใจเป็นคนรู้คนดูอยู่บางทีพอเราเดินปุ๊บใจลอยไปคิดเรารู้ทันว่าใจมันลอยแล้วก็กลับมาเดินใหม่พอฝึกไปอย่างเงี้ยบางทีเราจะเห็นว่าพอฝึกไปช่วงนึงจะเห็นเลยว่ามันมีจิตที่เป็นคนรู้อยู่เห็นร่างกายที่เดินเนี่ยเป็นถูกรู้ถูกดูแยกอยู่ต่างหากอย่างเงี้ยมันจะเกิดสัมมาสมาธิขึ้นมาหรือบางคนชอบดูลมหายใจก็ดูไปหรือว่าบางคนจะชอบพุทโธก็พุทโธไปแล้วพุทโธไปหรือว่าดูลมหายใจไปแล้วรู้ทันใจเราอย่างเราหายใจออกหายใจเข้าเนี่ยแล้วคอยรู้ทันใจเห็นร่างใจหายใจออกแล้วใจมีความสุขแล้วรู้ทันหรือว่าเห็นร่างใจหายใจเข้าใจมันไหลไปเราคอยรู้ทันไปบ่อยๆเช่นเดียวกันกับพุทโธอย่างเราพุทโธใจไหลไปลอยไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทันบางทีพุทโธแล้วใจไหลไปอยู่กับพุทโธเราคอยรู้ทันหรือว่าพุทโธแล้วใจเป็นยังไงเราคอยรู้ทันบ่อยๆทันทีได้รู้ทันบ่อยๆเนี่ยต่อไปมันจำสภาวะของใจที่มันหลงได้ที่มันไหลได้เนี่ยมันจะเกิดสัมมาสมาธิขึ้นมาสัมมาสมาธิถ้าฝึกถูกก็เกิดง่ายแต่ถ้าฝึกผิดจะไม่เกิดเลยเพราะนั้นเราต้องเริ่มจากฝึกให้ถูกก่อนหลวงพ่อประโมทท่านสรุปเลยว่าอย่างที่เราทำกรรมฐานกันถ้าอยากได้สัมมาสมาธิให้รู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นจิตที่ไหลไปถ้าเรารู้ทันจิตที่หลงไปจิตที่ไหลไปมันจะเกิดสัมมาสมาธิขึ้นมาเองตัวนี้ไม่ใช่ว่ามันเป็นคำตรงกันข้ามนะแต่จริงๆมันพูดโดยสภาวะธรรมอย่างถ้าเราเห็นจิตมันไหลไปแล้วเรารู้ทันจิตที่มันไหลไปเนี่ยจิตที่ไหลไปมันจะดับไปมันก็จะเกิดที่รู้สึกตัวตั้งมั่นขึ้นมาตัวเนี้ยเรียกว่ามันตั้งมั่นขึ้นมาทีละขณะ
แต่ว่าทีละขณะเนี่ยมันเอามาเดินปัญญาต่อได้ขอให้มันมีเหอะไอ้ตัวสัมมาสมาธิเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีน้อยมันจะไม่ค่อยมีนั้นเวลาเราฝึกนะเราต้องค่อยๆสังเกตสภาวะของเราไปอย่างอาตมาชอบเน้นว่าเราฝึกสติของเราให้ชำนาญอย่างนั้นเราฝึกสติรู้ทันร่างกายรู้ทันจิตใจไปเรื่อยๆต่อไปนะใจมันหลงไปใจมันไหลไปมันก็หลงไปทางทวารทั้ง6นะพอมันหลงไปไหลไปเรารู้ทันเนี่ยมันจะเกิดสัมมาสมาธิขึ้นมาเองนั้นเราใจเย็นๆแล้วค่อยๆฝึกทำกรรมฐานเรารีบร้อนไม่ได้ อย่างคนทำกรรมฐานแล้วรีบร้อนวันหนึ่งก็เดินหลายชั่วโมงนั่งหลายชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีสติพอไม่มีสติเนี่ยมันฝึกทางที่ผิดโอกาสที่มันจะได้มรรคผลนิพพานมันก็น้อยแล้วรุ่นเนี้ยเราฝึกกรรมฐานกันแตกต่างจากรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นครูบาอาจารย์นี่ท่านฝึกกันจริงๆจังๆแล้วท่านเน้นอังสายสมาธิมาก่อนแล้วสายสมาธิฝึกแล้วถ้ามันสมาธิไม่ถูกท่านต้องไปฝึกจนได้สมาธิที่ถูกจนเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาจิตผู้รู้ที่ท่านฝึกกันยุคก่อนเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยฌานมันมีฌานหนุนอยู่เพราะนั้นเวลาท่านมาดูสภาวะมันจะดูได้นานมันอย่างที่หลวงพ่อประโมทท่านทำตอนเด็กๆเนี่ยมันได้สมาธิที่มีกำลังหนุนหลังเยอะเวลาพอท่านมาเดินปัญญาเนี่ยมันเดินได้ต่อเนื่องยาวนานแต่ของเราไม่มีแล้วเวลาเราจะมาเดินปัญญาเนี่ยมันจะเดินได้ทีละนิดทีละหน่อยแต่ว่าตัวเนี้ยไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะเข้าถึงธรรมะแต่ว่าเราต้องอาศัยความภาคเพียรดูบ่อยๆถ้าเราดูได้บ่อยๆนะโอกาสที่สัมมาสมาธิจะเกิดก็ง่ายขึ้นพอมีสัมมาสมาธิแล้วเรื่องจะเดินปัญญานี่ไม่ใช่เรื่องยากเพราะเราเคยเรียนกันอยู่แล้วจริงๆถ้าฝึกใช้ตัวสตินำเนี่ยนะทันทีที่เราเห็นอย่างใจมันลอยไปอย่างเงี้ยเรารู้ทันใจที่มันลอยใจที่มันไหลไปเนี่ยพอรู้ทันใจที่มันลอยที่มันไหลหลับมันดับไปปุ๊บมันเกิดจิตที่มันตั้งมั่นขึ้นมาเองเนี่ยจิตที่ตั้งมั่นตัวเนี้ยนะเดี๋ยวมันก็ลอยไปอีกไหลไปอีกแล้วแต่ว่าอารมณ์อะไรมันจะเด่นขึ้นมาตัวตอนที่เราเห็นเนี่ยตอนเนี้ยมันเดินปัญญาแล้วมันเห็นเลยว่าจิตที่ลอยไปเกิดแล้วก็ดับเกิดจิตที่มันตั้งมั่นขึ้นมาจิตที่ตั้งมั่นมาเกิดแล้วก็ดับเกิดจิตที่ไหลไปใหม่แล้วเกิดจิตที่หลงไปใหม่พอเรารู้ทันบ่อยๆตัวเนี้ยมันก็เดินปัญญาได้ต่อเนื่องเลยตัวเนี้ยเรียกว่าเดินปัญญาเข้ามาถึงจิตเลยแล้วพอเราทำอย่างนี้เป็นช่วงหนึ่งนะจิตมันจะเหมือนทรงจิตผู้รู้อยู่พอเราย้อนมาดูร่างกายก็เห็นร่างกายอยู่ห่างๆร่างกายถูกรู้ถูกดูเห็นร่างกายเลยว่ามันไม่ใช่ตัวเราหรอกเห็นร่างกายมันเหมือนหุ่นยนต์เหมือนก้อนธาตุอะไรเงี้ยพอมันเห็นจิตทำงานเกิดดับแต่ละจิตแต่ละดวงเนี่ยที่เกิดดับก็ไม่ใช่ตัวเราพอเราเห็นไปบ่อยๆมันจะค่อยๆล้างความเห็นผิดไปเองว่าร่างกายจิตใจนี้เป็นตัวเราเส้นทางนี้นะมันเหมาะกับคนยุคนี้สมัยที่คืออาตมาอยู่กับหลวงพ่อประโมทมานานเวลาท่านก็เล่าเรื่องนู้นเรื่องให้ฟังคือท่านมีลูกศิษย์หลายรุ่นก่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เดินทางสมาธิเยอะหน่อยแล้วก็ท่านก็พบว่าวิธีนู้นมันเหมาะกับคนรุ่นก่อนพอมาถึงคนรุ่นเราเนี่ยสภาพสิ่งแวดล้อมสภาพสังคมมันทำสมาธิยากขึ้นท่านก็ค่อยๆสังเกตว่าใช้วิธีอย่างเนี้ยแล้วมันเหมาะแล้วมันไปได้แล้วจริงๆมันก็ไปได้เพราะว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อส่วนใหญ่รุ่นหลังเนี่ยจะใช้วิธีนี้จะให้มีทรงสมาธิเยอะๆไม่ค่อยมีนั้นเราต้องค่อยๆฝึกของเราเอาเราแต่สำนวนของหลวงพ่อก็คือของฟรีไม่มีเราต้องทำเอาแล้วจริงๆถ้าอยากได้ธรรมะจริงๆนะต้องทำรูปแบบอย่างน้อยก็คือต้องทำเยอะหน่อยกระบวนการเดินของจิตเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเรารักษาศีลไว้เป็นพื้นฐานตัวที่เราต้องฝึกให้ได้คือฝึกให้มีสติเกิดแล้วเวลาเราทำรูปแบบนะส่วนใหญ่มันจะเป็นสมาธิที่พักผ่อนโดยทั่วๆไปนะมันต้องพักผ่อนนานๆก่อนแล้วก็พอรู้ทันว่าจิตมันพักผ่อนอยู่เนี่ยมันจะเกิดสัมมาสมาธิขึ้นมาแล้วตัวเนี้ยพอเกิดสัมมาสมาธิแล้วเราเคยเดินปัญญามันจะเดินปัญญาอัตโนมัติเดินไปช่วงหนึ่งแล้วมันจะพลิกจิตเนี่ยไปเดินสมถะต่อเน้นของเราเนี่ยเราไม่มีฌานหนุนหลังมันเวลาจะเดินพักผ่อนเนี่ยมันจะเดินไปช่วงหนึ่งเราต้องสังเกตเอาถ้าสมมติว่าเราพักผ่อนไปช่วงหนึ่งแล้วช่วงนี้จิต
สติก็ดีสมาธิก็ดี แต่ว่าทำไมจิตใจมันไม่เห็นไม่เกิดปัญญาก็สะกิดมันนิดนึงว่าเอ้ยจิตมันตั้งมั่นไหมหรือมันไม่ตั้งมั่นพอสะกิดมันนิดนึงถ้าเราสะกิดถูกเนี้ยใจมันก็ถอยมาเป็นคนรู้คนดูแล้วมันก็จะมาเดินปัญญาไปช่วงหนึ่งถ้าเดินปัญญาไปช่วงหนึ่งไม่นานส่วนใหญ่เวลาช่วงเดินปัญญาเนี่ยใช้กำลังเยอะแต่ช่วงพักผ่อนเนี่ยใช้เวลานานกว่ามันเวลาเดินปัญญาเนี่ยมันจะเดินปัญญาช่วงสั้นๆแล้วเวลาพอเดินปัญญาไปช่วงหนึ่งก็ต้องมาทำสมถะต่อถ้าเราอยากได้มรรคผลนะต้องทำอย่างเนี้ยนั้นเราอย่ารีบร้อนเราค่อยๆสังเกตสภาวะร่างกายจิตใจของเราไปยังไงครูบาอาจารย์เขาช่วยเราอยู่แล้วล่ะมีเยอะแยะ คืออาตมาก็เดินด้วยวิธีนี้เมื่อก่อนเนี้ยไม่ค่อยเข้าใจอาตมาก็เดินส่วนใหญ่พูดง่ายๆคือตอนที่เดินมันเพ่งแต่ว่าเราค่อยๆพัฒนาการเพ่งจากที่เพ่งเยอะๆเนี่ยมาเป็นเพ่งแบบน้อยๆเพ่งแบบเบาๆอย่างเงี้ยก็คือมีสติอยู่แล้วก็เห็นสภาวะอยู่แต่ว่าจิตมันยังไม่มีกำลังพอจะเป็นผู้รู้ผู้ดูอย่างเงี้ยพอเราทำไปอย่างเงี้ยเราก็เดินจงกรมหน้าสมาธิทำรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยทำไปช่วงหนึ่งจิตมันเริ่มมีแรงมีกำลังมันก็ถอยออกมาเป็นคนรู้คนดูแล้วก็มาเดินปัญญาบางทีเห็นเลยจิตมันไหลไปได้เองนะจิตมันหลงไปได้เองหรือว่าเห็นเลยร่างกายที่มันเดินอยู่ถูกลุกถูกดูมันไม่ใช่ตัวเราเนี่ยตอนนี้มันเดินปัญญาแล้วพอเดินทำอย่างนี้ไปช่วงหนึ่งจิตมันก็หมดกำลังมันก็ไปพักนิ่งๆตอนที่เราทำรูปแบบเนี่ยมันจะทำสลับกันไปเรื่อยๆนั้นถ้าเราอยากได้ของดีนะต้องทำให้มันต่อเนื่องทำทุกวันแล้วก็ต้องทำรูปแบบขนาดพระท่านทำรูปแบบเยอะนะแล้วก็มีเวลาว่างท่านก็ยังเจริญสติในชีวิตประจำวันหลวงพ่อประโมทท่านยังบอกเลยว่าเนี่ยเห็นพระรุ่นนี้ภาวนาแล้วยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งที่หลวงพ่อภาวนาเลยอาตมาก็ไม่รู้อาตมาอยู่ในกลุ่มเสี้ยวหนึ่งนั้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่า เวลาหลวงพ่อพูดทีไรก็กระเทือนใจทุกทีเพราะว่าสังเกตดูอันนี้เราพูดกันในฐานะคนเรียกว่าเอาแบบไม้แข็งนะแบบคนฝึกกันเข้มๆอย่างเงี้ยก็คืออย่างเวลาพระเดินจงกรมทำรูปแบบก็ทำจริงๆแต่ถึงเวลาเจริญสติแล้วบางคนเจริญบ้างบางคนไม่เจริญบางคนหลงบ้างอย่างเงี้ยบางคนเดินจงกรมแล้วใจก็ลอยไปบางคนเดินแล้วก็เพ่งไปจริงๆที่หลวงพ่อพูดประโยคนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะพระชอบไปแย่งกันเดินอยู่รอบกุฏิหลวงพ่อเป็นตัวอย่างให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อดูคนนี้มันเดินไปมันเดินภาษาอะไรใจลอย อีกคนหนึ่งก็เดินแล้วก็เพ่งอย่างเงี้ยหลวงพ่อเลยบ่นว่าเนี่ยพวกเนี้ยภาวนาไม่ได้เสี้ยวหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราจับหลักให้ถูกเนี่ยนะฝึกสติให้ดีฝึกใจให้ตั้งมั่นให้ดีแล้วก็ให้มันเดินปัญญาเนี่ยภาวนาได้แน่นอนอันนี้รับรองรับประกันเพราะส่วนใหญ่คนที่จะภาวนาแล้วได้ผลเนี่ยเขาฝึกสติของเขาดีเขามีสัมมาสมาธิแล้วก็คอยรู้ทันกายทันใจไปในชีวิตประจำจริงวันมันในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยดูไปเรื่อยๆบ่อยๆไม่ทิ้งอย่างเราทำรูปแบบมาชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วถ้าในชีวิตจริงเราก็คุยเล่นอะไรเล่นเนี่ยนะจิตที่มันหลงเนี่ยมันไม่พอที่จะมาเจริญปัญญาหรอกเพราะว่ามันดูดกำลังเราไปหมดแล้วตอนที่เราฟุ้งซ่านที่เราหลงอันนี้ไม่ได้ดูจากใครนะดูจากตัวอาตมาเองครับตอนที่ไปงานข้างนอกกับหลวงพ่อ อย่างเนี้ยกลางคืนเช้ามืดตื่นมาแล้วก็นั่งสมาธิเดินจงกรมพอออกไปงานกับหลวงพ่อนะเนื่องจากต้องไปติดต่อคนต้องคิดต้องอะไรอย่างเงี้ยใจมันก็คิดมันก็ฟุ้งขนาดว่าตอนที่ไปกับทำงานกับหลวงพ่อเราก็พยายามเจริญสตินะรู้สึกร่างกายอย่างเงี้ยไม่ค่อยพูดเล่นไม่อะไรอย่างเงี้ยนะพอกลับมาถึงวัดเนี่ยนะหลังจากเสร็จงานเนี่ยพอมาเริ่มนั่งสมาธิเดินจงกรมนะใจก็ยังออกนอกอยู่นานเลยบางทีใจก็หมุนอย่างเงี้ยนั่นคือถ้าเราอยากได้ของดี เราต้องคอยเจริญสติให้ได้ให้มันต่อเนื่องอย่างถ้าชอบคุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ยนะต้องเลิกไปหน่อยแล้วก็คอยย้อนมาดูทันกายทันใจบ่อยๆไม่นั้นสติมันไม่ทันหรอกเพราะว่าคนยุคนี้กิเลสรุนแรงกิเลสเยอะถ้าเราไม่ขยันย้อนมาดูกายดูใจบ่อยๆมันสติมันไม่ค่อยเกิดเดี๋ยวให้พวกเรา
ฝึกนั่งสมาธิกันไปสัก20 นาทีนั้นเราเรียนหลักการแล้วเราก็เอาไปฝึกของเราเอา
เวลาเราฝึกสมาธิแล้วนะคอยสังเกตใจอยู่อย่างเราพุโทโธพุโทโธไปอย่างเงี้ยถ้าเราฝึกแล้วพุโทโธพุโทโธไปใจเป็นนิ่งอยู่กับพุโทโธตัวเนี้ยเป็นอารัมภณูปนิชฌานเป็นสมาธิที่เอาไว้พักผ่อนหรือไม่เราพุโทโธพุโทโธไปแล้วใจก็ไหลไปคิดฟุ้ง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 อันนี้เป็นโมหะสมาธิขาดสติแล้วเมื่อเราพุโทโธพุโทโธไปเนี่ยนะสังเกตใจเราไปเราพุโทโธแล้วใจไหลไปพุโทโธก็คอยรู้ทันรู้พุโทโธแล้วใจมันลอยไปแล้วคอยรู้ทันพอรู้ทันบ่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาเองกรรมฐานตัวอื่นก็ทำเหมือนกันทำคล้ายๆกันคือฝึกแล้วให้จนมันเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาเองนี่จิตผู้รู้ตัวเนี้ยเวลาเกิดแล้วมันจะเกิดทีละขณะที่เรารู้ทันเพราะนั้นบางคนพอเกิดจิตผู้รู้แล้วก็อยากจะประคองรักษาตัวนี้ผิดอีกหรือว่าพอบางคนเกิดจิตผู้รู้แล้วกลัวมันจะหายไปก็เลยย้อนจิตมาเพ่งผู้รู้ไว้อันนี้ก็ผิดอีกนั้นจิตผู้รู้ที่เป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ยมันจะรู้ตัวอยู่สบายๆแล้วก็หมายถึงว่ามันคล่องแคล่วว่องไวควรแก่การงานหมายถึงว่าเวลามีสภาวะอะไรปุ๊บมันก็ไปดูได้แต่อย่างบางคนพอมีผู้รู้แล้วกลัวหลงก็ไปเพ่งไว้นิ่งๆเงี้ยสภาวะอะไรผ่านมาผ่านไปมันก็ไม่ไปเรียนรู้ไตรลักษณ์ตัวนี้ผิดอีกข้อสำคัญที่ยากที่สุดคือของสัมมาสมาธิก็คือมันไม่จงใจแล้วก็ไม่รักษานั้นเราต้องฝึกไปจนกว่าจิตมันจะเรียนรู้เองว่าอันเนี้ยจิตที่ถูกของสัมมาสมาธิมันเป็นยังไงแล้วมันจะเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาแล้วมันจะเดินปัญญาได้ไม่ยากสำหรับพวกเรานะเพราะว่าจิตของพวกเรามันคล้ายๆมันฟุ้งซ่านเยอะอยู่แล้วเวลาถ้ามีสัมมาสมาธิขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันไหลไปรู้ทันไหลไปรู้ทันเนี่ยมันจะเดินปัญญาเองตัวที่ยากก็คือส่วนใหญ่ที่เราฝึกกันมันก็จะได้สมาธิแบบพักผ่อนแล้วก็พักผ่อนเป็นนานๆมันก็ไม่เกิดจิตที่รู้สึกตัวตั้งมั่นขึ้นมาเคยมีคนมาถามว่าเองเขาทำสมาธิปุ๊บเห็นแสงอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเราพุโทโธพุโทโธไปเรื่อยๆเนี่ยพอจิตมันเริ่มชินที่อยู่พุโทโธอย่างเงี้ยจิตมันก็นิ่งขึ้นมาก็เริ่มสว่างเขาถามเนี่ยทำสมาธิแล้วจิตมันสว่างเนี่ยเขาจะเอาจิตไปไว้ที่แสงดีไหมที่ไอ้ความสว่างดีไหมอาตมาบอกว่าอย่าเอาไปไว้เลยเราไม่ชำนาญสัมมาสมาธิเราไปแปะไว้มั้ยพอแปะไปนานๆใจเริ่มมีปิติมีความสุขมันจะติดอยู่ตรงเนี้ยนานเลยติดกันเป็นเรียกว่านานข้ามภพข้ามชาติไปบอกเขาว่าเวลาเห็นแสงก็ย้อนมาดูจิตเราอย่างเช่นใจมันไหลไปที่แสงก็รู้ทันหรือว่าเห็นแสงแล้วใจมันมีความสุขก็รู้ทันเห็นแสงแล้วใจมันชอบรู้ทันหรือว่าเห็นแสงใจมันแวบไปคิดอย่างเงี้ยรู้ทันพอเรารู้ไปบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาแทนที่จะไปเกิดจิตที่นิ่งๆเอาไว้พักผ่อนก็เปลี่ยนมาเกิดเป็นจิตผู้รู้แล้วพอมีจิตผู้รู้แล้วมันมาดูกายดูใจมันถึงเดินปัญญาตัวเนี้ยข้อแตกต่างของสมาธิที่เราต้องค่อยๆสังเกตนะเมื่อเราทำสมถะทำรูปแบบแล้วใจเป็นนิ่งอยู่กับอารมณ์อันเดียวอันเนี้ยเป็นสมาธิที่ไว้พักผ่อนถามว่ามันดีไหมจริงๆมันดีแต่ว่าถ้าเรารู้จักพัฒนาจากสมาธิพักผ่อนมาเดินปัญญาได้เนี่ยอันเนี้ยดีที่สุดการภาวนาจะราบรื่นที่สุดง่ายที่สุดแต่คนส่วนใหญ่ก็คือจะพักผ่อนก็พักผ่อนไปเลยไม่มาเดินปัญญากับอีกกลุ่มหนึ่งทำสมาธิแล้วก็ฟุ้งหลงไปบางทีทำแล้วก็เคลิ้มหลับไปตัวเนี้ยเป็นสมาธิที่ผิด ถ้าเกิดสภาวะที่ตัวนี้ขึ้นมาก็ลืมตาเลยแล้วมาดูร่างกายหายใจออกหายใจเข้าไปหรือจะมาบริกรรมพุทโธอะไรไปให้มีสติไว้ให้มีสติในการภาวนาอย่างเราเดินจงกรมไปเงี้ยเดินไปแล้วใจคิดฟุ้งอะไรหยุดเดินเลยแล้วก็ทำความรู้สึกตัวขึ้นมาก่อนไม่ต้องเดินเอาเวลาเดินนับก้าวเดินเอาชั่วโมงอะไรหรอกเดินรู้สึกตัวมุดพอเดินไปแล้วใจมันหลงรู้ทันถ้ามันหลงบ่อยๆไม่รู้ทันหยุดเดินทำความรู้สึกตัวขึ้นมาก่อนเราฝึกเพื่อเอาสติเพราะว่าเราเดินสายนี้เราต้องใช้เรียกว่าปัญญานำสมาธิถึงจะมีปัญญาที่ดีมีสมาธิที่ดีต้องประกอบด้วยสติขาดสติตัวเดียวก็ตัวอื่นเสียหมดนั้นสติถ้าเราฝึกถูกนะฝึกพื้นฐานมาถูกฝึกพื้นฐานมาดีทำอย่างเงี้ย
อาตมาก็ภาวนามาอย่างนี้แหละก็คือนั่งสมาธิ20 นาที พอจิตจะเริ่มมีแรงพักผ่อนแล้วก็ออกไปเดินจงกรมเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวคอยรู้สึกไปเรื่อยๆพอเดินจงกรมเมื่อยก็มานั่งสมาธิต่อพอนั่งสมาธิคือรุ่นครูบาอาจารย์ท่านว่าเอานั่งไปเลย3 ชั่วโมง6 ชั่วโมงเงี้ยแล้วก็ไปเดินเลย3 ชั่วโมง6 ชั่วโมงถ้าเราสอนคนยุคนี้บอกให้ไปทำปุ๊บมันหายหมดวัดเลยไม่มีใครมาภาวนาหรอกเสียเวลาเล่นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอย่างเงี้ยคือคนยุคนี้มันต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่อาตมาใช้วิธีนี้ไม่ใช่อะไรเพราะอาตมาไม่มีเวลาอย่างเวลาอาตมาไปดูแลหลวงพ่อเนี่ยกลับมาที่กุฏิเนี่ยมัน2 ทุ่มแล้วเหนื่อยมากแล้วถ้าจะให้นั่งสมาธิอย่างเดียวก็เคลิ้มนั่งนานๆก็เคลิ้มหลับไปก็ใช้วิธีนั่ง15 นาที20 นาทีพอมันเริ่มจะเคลิ้มหรือว่ามันหมดแรงปุ๊บเราลุกขึ้นมาเดินนะพอเดินไปช่วงหนึ่งเริ่มเมื่อยเริ่มไม่ไหวนะก็มานั่งใหม่ก็นั่งไป15 นาที20 นาทีอย่างเงี้ยทำสลับกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอถึงเวลาแล้วก็พักพอตื่นขึ้นมาเนื่องจากเป็นคนที่มีโมหะเยอะเวลาถ้านอนไม่พอเงี้ยตื่นมามันงวงเงียรีบลุกขึ้นมาเดินจงกรมพอเดินจงกรมไปช่วงหนึ่งจิตเริ่มมีกำลังเริ่มมีสติดีแล้วเริ่มมีสมาธิก็มานั่งเนี่ยทำสลับไปถึงเวลาทำงานทำข้อวัดนะเราก็ไปทำที่เหลือเวลาอื่นๆเราก็เจริญสติของเราไปมีเวลาว่างก็ทำรูปแบบถ้าเราฝึกไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจิตมันชินที่จะภาวนานะโอกาสที่จะเข้าใจธรรมะก็ไม่ยากหรอกยกเว้นว่าอย่างเราไปทำปุ๊บจิตมันไปหลงไปอยู่กับสภาวะนานๆเราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยต้องคอยสะกิดเอาถ้าสะกิดไม่ได้ก็ต้องหาครูบาอาจารย์ช่วยตัวสมาธิถ้าเราไม่ชำนาญสมาธินะสมาธิที่พักผ่อนกับสมาธิสัมมาสมาธิเนี่ยมันแยกยากบางทีเรารู้สึกว่าใจมันหลงไปเนี่ยเราทำซับรูปแบบนะจริงมันไหลจิตมันผิดตั้งแต่แรกมันไม่เห็นตอนที่จิตไหลไปเพ่งสภาวะพอไปเพ่งแล้วมันก็นิ่งๆว่างๆสบายๆบางทีก็เห็นสภาวะกระดุกกระดิกเคลื่อนไหวทำงานอะไรได้ก็นึกว่ามันเดินปัญญาแต่จริงคือมันผิดแต่แรกว่าใจมันไหลไปอยู่อารมณ์แล้วเราไม่รู้ทันนั้นเราต้องค่อยสังเกตสภาวะจริงถ้าเราฝึกสติดีเนี่ยสภาวะพวกนี้มันจะเห็นง่ายสมมติพอมันไหลไปว่านี่มันหลงเพ่งนี่อะไรอย่างเงี้ยพอรู้ทันปุ๊บมันจะคลายออกมาได้แต่ตัวนี้จะยากหน่อยดูยากกว่าพวกขาดสติหลงฟุ้งๆไปตัวนี้ดูง่ายกว่านั้นฝากไว้เพราะว่าจะครบชั่วโมงแล้วให้พวกเรารีบตั้งใจภาวนากันนะเราไม่รู้ว่าโลกมันจะเป็นยังไงสังคมจะเป็นยังไงคนรุ่นใหม่จะเอาศาสนาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เรียนไว้เราไม่สืบทอดไว้วันหนึ่งมันหายไปอย่างที่เหมือนคนจีนนะต้องมาเรียนเอากลับไปใหม่อย่างเงี้ยอย่างคนไทยบางรุ่นเด็กก็ไม่ค่อยสนใจอย่างเงี้ยมันนั่นเราตอนเนี้ยครูบาอาจารย์ก็ยังอยู่ยังจะบอกว่ายังเข้มแข็งก็ไม่เหมือนเดิมนะหมายถึงว่าท่านก็ยังสอนอยู่แต่ว่าเราต้องขวนขวายช่วยตัวเองมันไม่มีใครพาเราไปหรอกเราต้องพาตัวเราไปเองอย่างมากก็ท่านก็แค่บอกแนวทางชี้ให้อย่างเงี้ยที่เหลือเราต้องเดินเราไปเองเอาฝากไว้แค่นี้นะเพราะว่าพระอาจารย์จะรีบไปทำงานแล้ว